ค่ะวันนี้ตีกับภาพพี่น้องมาออกตกปลากันเนาะค่ะพอดีมากกับมูเนาะมันจะมาตกปลาค่ะเราก็ได้ส่วนมานำค่ะเนาะเอาใส่ปลาสิ้นตกเหงือตกเป็นเหงือค่ะมูพญาแล้วก็ตกค่ะจะลองเบิ่งก่อนเนาะถ้าได้ก็เราจะปิ้งย่างกันต่อนะคะแต่อาหารล่ะค่ะมื้อนี้คมแล้วเนาะรุ่นค่ะรุ่นค่ะขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วว้าวย่าคุณลองไหมกันโอ้Det gick fort. Ja. Hur lång då? Hur lång? Hä? Så lång. Så lång. Ja. Så lång. 58. Ja. Det var 50. Mamma ska ta det med botten. Det är så. Här går det fram. Men då så vi kan. Hej. Miau. สงสัยจะเป็นปลาทดอีกหรือเปล่าค่ะได้อยู่ค่ะได้อยู่我们家小朋友说他希望是3ปลาทดคือกันค่ะเมื่อกี้好像是鳕鱼就是挪威鳕鱼แบบเดียวกันเลยปลาตัวเดียวกันนะคะใส่เดียวกันขอบโทษตัวใส่ขึ้นมาเป็นงูค่ะแล้ว2ตัวซ้ำกันเลยค่ะประมาณโลกว่า2 โลอุ้ยส่วนปลาทดต่อซื่อแต่นะเดี๋ยวเยอะนกอันนี้ค่ะเอียวหมูพญาได้อีกแล้วค่ะตัวที่3คิดว่าจะเป็นทดจะสมัยทดยะคันชะลิตเติ้ลปลาทดหน่อยค่ะทศโอ้ยทูแล้วทูลิซ่าโอ้เบ็ดนี่มานค่ะเบ็ดนี่มานอุ้ย这么如果这是2条一条是ใส่ซ้ำหลังค่ะแต่ว่าเบ็ดหลังนี่มานกว่าหมู
ตัวอื่นก็ยังบดติงขิงหมูพญาใส่3 ตอน3 สินเลยค่ะรุ่นกันต่อค่ะพี่น้องรุ่นกันต่อค่ะหลังรอบที่4แล้วค่ะพี่น้องย้อนไปแป๊บเดียวนึงอุ๊บเยอะได้อีกแล้วพี่น้องหลังนี่มันคักโอ้ยได้ลงมาเด่นนะฮะอุ้ยได้แล้ว2 หลังเลยค่ะหลังนี่มาตอดเดี๋ยวโอ้แสดงว่าเนี่ยแองปลาแล้วค่ะเนาะเด่นโอ้ยระเบิดว่าอันนั้นตัวใหญ่ว่าสั่นฮะอุ้ยอุ้ยมาแล้วอุ๊ยทูต้องตัวอีกแล้วค่ะเดี๋ยวตัวนี้ได้ตัวใหญ่ค่ะอันนี้เห็ดถอนมันปลาแบบพี่น้องวันนี้กระมานค่ะเนาะค่ะมาบ้านถึงครึ่งชั่วโมงเข้าได้หลายตัวนะคะตอนนี้โมพญาแล้วก็ไปเอาของเสริมนะคะเนาะอากาศวันนี้ก็บ่มีลมค่ะบ่หนาวปานใดเนาะค่ะแต่ว่าเตรียมพร้อมมาเลยค่ะเล็กหน่อยบ่ได้มานั่นะคะเพราะว่าเล็กหน่อยคนมาค่ะเอาไว้ด้านหมองสาวคนใหญ่เนาะค่ะเนาะมันบ่มีหมองนั่งนั่นแหละค่ะเนาะดีก็เลยเดินรถมาน้ำเพลินค่ะทดอุ้ยทดฮะDu tar Mikael. งามค่ะงามโอ้ยเอียนปุ๊บย่อได้อีกแล้วค่ะมาแล้วเฮ้ยโอ้เบรกตัวใหญ่ค่ะจะชมปลาฟินโอ้พี่น้องตัวบักใหญ่เลยค่ะว้าว
กับพี่น้องตอนนี้ก็ได้มาหลายตัวนะคะแป๊บเดียวเนาะมวนดีค่ะโดนมากนะคะเนาะเดี๋ยวพญายมาเดี๋ยวตีกับจะพาพี่น้องไปตกปลากันเนี่ยแหละค่ะเนาะแล้วเราดูกันต่อไปค่ะเดี๋ยวเตือนติดเบ็ดติดปลาแล้วค่ะโมพญายกำลังจะไปเอาเราจะก่อไฟMamma? Ja? Har dere der? Stripene der? Nei, det er bare så... ได้อีกแล้วค่ะโอ้ลิซ่าได้พ่อใหญ่ได้อีกแล้วค่ะคิดว่าตัวใหญ่ได้ละมอเวนตะปลายังติสะอิสะมาแล้วค่ะบนโมเพิ่นกองอยู่บนโอ้ยโอ้กินพร้อมกันปลาหลายค่ะทานนี่เบิ่งคุณอักขึ้นใส่ละมาแล้วโอ้ทู2 ตัวคุณนะปาดวู้พี่น้องหมุนขึ้นมาเลยค่ะคุณนะทั้งแหนว้าว2 ตัวค่ะปาดมันพี่น้องมันมือนี่มันทูสวยยังก็ อ๋อโทสว้าวปิ้งย่างพาไปเบิ่งเดี๋ยวจะโตแล้วปาด
just do it ยัน โอ้พี่น้องแป๊บเดียวค่ะพอได้ถึงชั่วโมงเลยกินเอาเบิ่งตัวนั้นเนาะร้ายคักคุณนะโอ้ยเว้ยโอ้ยเบสนี่มัดปลาคักบริยุทธ์บริยอนเลยค่ะตีถ่ายรูปทรงแปะพญายก่อนจักหน่อยมันพี่น้องมันปลาทดค่ะมือนี่นะโอ้โทสปลาโทสได้อีกแล้วค่ะตัวบักใหญ่สัตว์นั่นละโอ้ยเวทตัวใหญ่ค่ะมือนี่ทูใช่ละแต่ทีละ2 ตัวค่ะโอ้นักป่าคุณนะกองกันโอเยอะอยู่พี่น้องเอ้ยหากินง่ายค่ะคุณโอ้หากินง่ายค่ะอุดมสมบูรณ์ค่ะบ้านเพิ่นเนาะเริ่มจะมืดแล้วค่ะเนาะเข้ามาประมาณชั่วโมงอยู่ละนะคะเดี๋ยวจะหน่อยกันพากันกลับบ้านแล้วพี่น้องแล้วมันก็จะมืดแล้วเนาะตลอดเลยค่ะโทสโอ้ยโยโอ้คมมะมืดแล้วค่ะพี่น้องน่าจะประมาณ3 ใบ 3 ใบ 4แล้วค่ะคมมะปารีสโอ้Det var en till på med massa ätting. อ๋อ Ska jag säga sån då? Kanske nog bara en gång. Ja. Vart ska du göra? ช่ำตุก Nu är snart färdig då. Ja. ได้บักหลายเลยค่ะเดี๋ยวเขาจะกลับบ้านกันแล้วนะคะเนาะตีบ่เอากลับแล้วค่ะตีคานเฮ็ดกิน不同种类的鱼，我们只用了1个小时。 ใหญ่บุพใหญ่แล้วบอกให้เอากลับค่ะแต่ว่าตีบ่เอาเนาะอยู่คนเดียวเนาะค่ะบ่อยากกับพี่น้องคลิปนี้กะพามาตกปลากันเนาะค่ะเนาะตีก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะมาก่อนคลิปหน้าค่ะจะได้กับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะเนาะคลิปนี้ขอตัวบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ